เหมือนเดิมครับยายข้าวไก่กรอบข้าวหมูแดงยังไงนะยายง้อหนึ่งอ่ะโอ้ไก่ต้มน่องใหญ่ๆข้าวจุกเศร้ามานะ ๆนี่ครับมาครับ แค่คล่องวะนี่ถาม ค่ายครับข้าวมันไก่ไปาเอครับร้านนี้เด็ดสุดแล้วครับมากินนี่ถ้าใครไม่อิ่มนี่ ถือว่าสุดยอดแล้วครับข้าวจุกๆร้านอยู่ตรงนี้ครับบ้านปลาจันตมครับชิ้นใหญ่โรยหน่อยให้มันหน่อยอาม ต่อยครับ จะถอนให้มันน่าอร่อย นี่มาทีไรคุณป้าจัดติ่มให้ตลอดครับร้านนี้ชามนี้นี่กินจานนี้กิน2 คนก็อิ่มนะช่ำน้ำจิ้มครับ กินครับ เนี่ย ว้าว 60 บาทครับเนี่ย ว้าว ครับ มีไก่กรอบด้วย ไก่กรอบผมก็จะราดเลยนะครับช่ำแน่นอนครับนี่ครับชอบเผ็ดก็พริกกระเทียมน้ำซุปถ้วยใหญ่ครับ ถ้วยใหญ่ครับเจ้าของร้านใจดีครับ เจ้าของร้านใจดีพร้อมครับ เจ้าของร้านป้าเอมาครับ
ซุปร้อนสุดยอด